ครับผมนายณรัตน์ศรีบุญนี่เราก็จะมาทดลองใบงานที่16นะครับวิทยุและที่มีวงจรขยายเสียงเมื่อปรับตัวเกียร์ประจุปรับค่าได้ VC เมื่อปรับสถานีจะพบว่ามีเสียงดังเกิดขึ้นที่หูฟังซึ่งเสียงที่ได้ยินนั้นจะชัดเจนกว่าเสียงจากทดลองทั้งนี้เนื่องจากมีส่วนของวงจรขยายเพิ่มขึ้นมาทั้งสองส่วนที่เป็นวงจรขยายขึ้นวิทยุและส่วนของวงจรขยายเสียงก่อนส่งออกหูฟังเมื่อปรับตัวเกียร์ประจุปรับค่าได้ VC ในทิศตามและทวนเข็มนาฬิกาจะพบว่าสถานีจะเปลี่ยนแปลงไปตามการปรับ VC และเมื่อเลือกสถานีที่ให้สัญญาณเสียงชัดเจนที่สุดแล้วเลื่อนแกนโทรไลท์ไปมาระหว่างคอยจะพบว่าสถานีของวิทยุนั้นเปลี่ยนไปทีนะครับ